สวัสดีค่ะวันนี้แม่โบพากินขอเสนอเมนู หมูย่างน้ำตกนะคะ หมูย่างเตาถ่านร้อนๆนะคะน่าทานมากเลยนะคะอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันนี้เราจะใช้ขั้นตอนแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือหมูแม่โบย่างสุกไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกค่ะหมูย่างนะคะใส่ลงไปเลยค่ะการย่างหมูก็เอาสุกแค่ไหนก็ตามชอบเลยนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะผงนัวนิดหน่อยค่ะพริกป่นตามชอบนะคะน้ำปลาค่ะมะนาวค่ะมะนาวก็ตามชอบเลยนะคะชอบทานเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อยค่ะอันนี้แม่โบใช้ประมาณ2 ลูกนะคะข้าวคั่วค่ะใส่ข้าวคั่วไปแล้วหอมน่าทานมากเลยนะคะตามด้วยน้ำซุปค่ะน้ำซุปใส่นิดหน่อยนะคะหรือว่าถ้าใครชอบทานแบบน้ำก็ใส่ตามความชอบของตัวเองเลยนะคะจากนั้นชิมรสตามชอบนะคะผักชีฝรั่งและต้นหอมค่ะหอมแดงซอยค่ะใบมะกรูดซอยค่ะเรียบร้อยค่ะน้ำตกหมูของเรานะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูหมูย่างน้ำตกของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ